วัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกันอีกแล้ววันนี้แต่งหน้ามาเต็มแล้วแล้วก็ไม่ได้จะมาอัดคลิปแต่งหน้าให้ดูด้วยค่ะแต่ว่าจะมานำเสนอพาเลตค่ะเขาเรียกว่าพาเลตได้ไหมอ่ะมันคือนี่ค่ะเป็น Sephora Paint in Pink นะคะจะเป็น Sephora Favoriteหมายถึงน่าจะเป็นของที่ขายดีใน Sephora นะเชอรี่ว่าแล้วเขาก็เลยแบบว่าเอามาจัดเซตกันแล้วก็เอามารวมตัวกันในราคาที่ถูกลงกว่าเดิมเยอะมากๆถึงแม้ว่ามันจะเป็นขนาดเล็กๆจุ่มจิ๋มแต่ว่าเชอรี่ว่ามันก็แบบมันใช้ได้นานนะคือเชอรี่เป็นคนที่มีเครื่องสำอางเยอะอยู่ค่ะแบบว่าหมายถึงว่าสะสมอย่างเงี้ยเป็นของสะสมคือแบบมีหลายคนบอกว่าพี่เชอรี่ถ้าเกิดไม่ใช้ขอได้ไหมพี่เชอรี่ก็จะบอกว่าไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ของใช้แต่ว่ามันเป็นของสะสมแล้วเราก็นั่นแหละค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงพาเลตแบบนี้กันก็จะมีนะคะเป็น Beauty Blender ค่ะนี่ฟองน้ำไข่ที่ใครๆก็รู้จักโด่งดังปีมแล้วก็อันนี้เป็นลิปค่ะลิปของเดี๋ยวแบบเรามาสวอชเลยเนาะเป็นลิปของลอร่าค่ะชื่อสีอะไรไม่แน่ใจเดี๋ยวชื่อหาแบบเป็นลิปของ Laura Mercier ค่ะชื่อสีน่าจะชื่อสี French Kiss เดี๋ยวสวอชเลยต้องแค่แล้วกันเนาะนี่ครับจะได้สีประมาณนี้เห็นกันไหมสีสวยอยู่ก็จะเป็นสีชมพูที่จริงๆแล้วนะคะลุคที่ใช้ทำวันนี้นะคะก็ส่วนมากก็จะเป็นของที่มาจากพาเลตตัวเนี้ยหมดเลยแล้วก็อันอื่นที่เขาไม่ได้มีในพาเลตก็ใช้ของอย่างอื่นเอานะคะต่อมานะคะพูดถึงลิปก็มาพูดถึงลิปกันต่อจะเป็นลิปกลอสค่ะอันนี้เป็นลิปกลอสของเป็นลิปกลอสของ Mega Forever ค่ะซึ่งชื่อสีเหรอหายากเหลือเกินไม่รู้ว่าเขียนว่า Artist Flexi Gloss เบอร์202ค่ะอาจจะไม่มีชื่อสีนะเพราะว่า Mega Forever เขาก็ไม่ค่อยมีชื่อสีนะต่อมานะคะเป็นมาสคาร่าอันโด่งดังของ Benefit ค่ะจะเป็น Real Lash ของ Benefit แต่ว่าจะมาเป็นไซส์เล็กๆจุ้มจิ้มน้อยๆอันนี้ก็อันเนี้ยก็ดังแล้วก็แบบเหมือนแบบใช้ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยทุกคนรู้แต่คือแบบเชอรี่เพิ่งไม่เคยได้ใช้เลยเพิ่งได้เคยลองใช้วันนี้เดี๋ยวให้ดูเห็นขนตาเขาไหมจริงๆแล้วเป็นคนไม่ค่อยมีขนตาติดสติกเกอร์ตาสองชั้นข้างเดียวเพราะว่าตาไม่เท่ากันต่อมานะคะจะเป็นไฮไลท์ค่ะที่เพิ่งเข้าประเทศนี้มาไม่เท่าไหร่แต่ว่าแบบก่อนหน้านั้นคือคนพรีออเดอร์แบบกระจายคือเบกก้าค่ะเบกก้า Shimmering Skin Perfector Paste แต่จะมาเป็นไซส์เล็กแบบนี้ก็แต่ว่าแบบแพคเกจจิ้งหรือว่าตัวโลหะอะไรเขาก็เหมือนไซส์ใหญ่เลยนะคะสีที่ได้มาคือชื่อสี Rose Gold ค่ะสี Rose Gold เนาะแล้วก็มาสวอชตามมาจากลิปสติกอันมาสักครู่นะคะนี่เป็นยังไงบ้างคือแบบเราว่าสวยนะแบบมันเป็นพิกเมนต์ที่แน่นมากๆค่ะเชอรี่ว่าใช้เป็นอายแชโดว์ก็พอได้นะต่อมานะคะ
ก็จะเป็นยาทาเล็บแต่เสียดายที่วันนี้เชอรี่แบบทาเล็บมาแล้วปกติชอบทาเล็บสีประมาณโทนนูนๆนะคะก็เลยไม่ได้ทาเล็บแบบจากพาเลตนี้ให้ดูก็แต่เดี๋ยวจะเอายาทาเล็บออกมาดูแป๊บหนึ่งฮึบอ๋ออยากจะนี่เลยนี่ค่ะเป็นยาทาเล็บซึ่งชื่อแบรนด์เชอรี่ไม่คุ้นเลยอะเพราะว่าปกติไม่ค่อยทาเล็บยี่ห้ออื่นแต่ชื่อสีเขามีนะชื่อสี Baby Love ค่ะโอเคต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของอายแชโดว์แล้วเนี่ยเห็นป่ะว่าเราอะเก็บบัตรออนของทาร์ตเอาไว้เป็นอันสุดท้ายเพราะว่ามันคือไฮไลท์ทาร์ตบัตรออนคือแบบมีหรือยังนะไม่แน่ใจค่ะว่ามีหรือยังแต่รู้ว่าสีนี้สวยเอางี้ดีกว่าก็เป็น Single Eyeshadow ค่ะของ Urban Decay ค่ะเป็น Urban Decay Beauty with an Age ADGEH เนาะชื่อสี The Crush โอเคก็มาเดี๋ยวเรามาสวอชให้ดูข้างๆแบบข้างๆโรสโกเมื่อกี้จะได้รู้ไงว่าแบบต่างกันไหมแบบอะไรชิมเมอร์เหมือนกันเลยอะไรประมาณนี้ก็นี่นะคะจะได้สีประมาณนี้อายแชโดว์เขามองเห็นไหมเนาะก็แบบพลิกแขนลำบากก็จะเป็นโทนชมพูนะคะอันนี้อาจจะมีแบบว่าชมพูแบบติ่งส้มเล็กๆแต่ก็สวยอ่ะอันสุดท้ายที่จะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือบัตรออนของทาร์ตค่ะจริงๆบัตรออนของทาร์ตจะเป็นตัวแบบตัวแปรหลักที่ทำให้เชอรี่แบบตัดสินใจซื้อพาเลตนี้เลยนะเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดแต่เชอรี่ยังไม่เคยมีบัตรออนของทาร์ตเลยอะแล้วก็แบบอยากได้อะแบบอะไรนะ Amazonian Clay 24ใช่ไหมคำนึงขออ่านก่อนนี่อ่านไม่ออก12 ชั่วโมงอ่ะไม่ใช่24สิ12 ชั่วโมงก็จะเป็นหน้าตามินิแบบนี้นะคะแล้วก็มาในสีนี้เจ๋งไหมสวัสดีกันเลยดีกว่าบัตรออนท้ายเป็นบัตรออนที่แน่นมากนะแต่ว่าแบบเวลาแบบเหมือนกับถ้าเกิดเราใช้มือถูมันเราว่ามันไม่ค่อยออกแต่ว่ามันจะออกแบบดีกับแปรงอ่ะเราว่านะเพราะว่าเนี่ยเราใช้มือถูมาประมาณ3 รอบแล้วยังเห็นสีไม่ชัดเลยโอเคประมาณนี้ดีกว่าก็จะได้สีนี้นะคะเป็นบัตรออนของทาร์ตที่แข็งก่อนฮึบนี่สรุปก็คือสีที่เรามานั่งสวอชกันให้ดูวันนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะน่าสนใจกันหรือเปล่าเชอรี่เห็นแล้วแบบสีชมพูถามว่าชอบไหมเป็นสีที่ชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วอะค่ะแล้วคือแบบว่าเหมือนคุณพ่อยังรู้เลยคุณพ่อจำฝังใจมากพอซื้อบ้านใหม่ปุ๊บทาบ้านทาห้องนอนค่ะเชอรี่เป็นสีชมพูเลยจ้าเชอรี่แบบคือโตมาแล้วแบบอยากมินิมอลหน่อยอะอยากแบบโทนแบบขาวๆตื่นมาแบบสบายตาไม่จ้ะสีชมพูก็เลยเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่ห้องของที่บ้านที่กรุงเทพนะคะเป็นสีดำอันนี้คือที่หอที่เชียงรายนะคะก็หมดแล้วนะคะกับการรีวิวของวันนี้อันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นการหือของแล้วกันเนาะก็วันนี้นะคะไปแล้วดีกว่าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ